แล้วนะครับแล้วผู้หญิงทั่วไปต้องเก็บผ้าแบบนี้ไหมผู้หญิงทั่วไปต้องเก็บผ้าแบบนี้ไหมต้องเก็บไม่มีทางเลือกอื่นใช่ไหมไม่แน่ใจโอเคจังหวะนี้จะเป็นการจำลองนั่งไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องความปลอดภัยไปเลยหรือไม่ใบพัดเดียว เตรียมตัวนะครับใบพัดเดียวไม่ต้องกลัวนะครับเรือโคงเคงมากนะครับโอเคเตรียมตัวไม่เป็นไรแค่นี้มันก็เปียกจะหมดแล้วอย่ายิ้มครับ5 ยิ้มนะครับ 4 3 2 1ไปค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่ก็มีการตกเรือกันแล้วค่ะซึ่งก็มีการร้องออกมาเสียงดังเหมือนกันนะคะและตอนนี้ค่ะในส่วนของทางกู้ภัยค่ะก็ได้มีการเข้าไปชาร์จตัวเพื่อที่จะช่วยเหลือนะคะแล้วก็จะมีการนำตัวของคุณปอยมิสแกรนเนี่ยขึ้นไปที่บริเวณเรือสปีดโบ๊ทอีก1ลำค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ต่างกับสิ่งที่คุณหมอธวัชชัยได้มีการทดลองไปเมื่อวานนี้เพราะว่าหลังจากที่มีการตกเรือไปเนี่ยปรากฏว่าร่างของคุณปอยขออภัยค่ะคุณปอยเนี่ยมีการถูกผลักออกนอกจากตัวเรือนะไม่ได้มีการถูกดูดเข้าไปภายในตัวเรือนะคะดังนั้นนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเหมือนกันเลยไม่ได้มีลักษณะที่แบบว่ามันต้องเข้าไปติดบริเวณใต้เรือหรือว่าเข้าไปใกล้บริเวณใบพัดเรือแต่อย่างใดนะคะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการทดลองครั้งแรกค่ะจากทางคุณปอยมิสแกรนค่ะซึ่งขณะนี้ทางทีมงานนะคะที่พี่เซฟตี้ของร่วมกตัญญูก็ได้มีการพาตัวขึ้นเรือเป็นที่เรียบร้อยค่ะ